ที่พัทยาตกแรงมากเอาอย่างนี้หมดเวลาพอดีนะเดี๋ยวให้พี่เขาเปิดเลยครับใช่ไหมเอาพัดลมขึ้นหน่อยเราทำแบบโอ้ยเล่นฝนนะสายพันธุ์ตอนนี้ทางล้านปิดไปแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เวลาหมดเวลาพอดีเนาะเดี๋ยวความสนุกต่อกับผู้ดีเจพร้อมกับผู้ที่รวมเสริมแล้วกันนะครับช่วงนี้ให้ทุกทีอยู่ในตัวก่อนนะครับผมครับตอนนี้นิ้วขี่ลมยางแห้งเลยจากทายประทันนี่ละอองคนอย่าลมดูลมนะจ๊ะลมแล้ว